สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุมสุขนมาพบกับคานบ่าวลาววันนี้คานบ่าวลาวสิพาไปกินตำผมก่อนอื่นขอให้ฝากพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุมสุขนฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์กดติดตามคานบ่าวลาวในเด้อพี่น้องปองปายสุขุมสุขนอ่ะตำผมแซ่บๆขดเผ็ดเลยอ่ะลงมือกินเลยการยามแรกฝนสิตกเลยหิมพายอ่ะมีเสียงรถเล็กน้อยเลยพี่น้องไม่เป็นหนังเลยเพราะว่าเพื่อนคันมาเล่าหมอกับบนทางย่างเลยทางหลวงมีชุดกระย่างจะน้อยอ่ะนี่พอหอมผมเนาะใส่เบิร์ดไม่ใส่ก็การยังไม่แล้วสบายหำหมองหำมงอย่างฝนตกแน่เลยเขาอีกทายได้ไฟสักกูใช่เอ้ยไอ้คุณบอกมันเนาะเป็ดพร้อมเลยเอาติดตามคันมาเลยในเด้อพี่น้องไว้ทุกคนพัดกันหมดเลยเพชรจัดแค่กันเลยอะไรมากินเลยปลาหอมโอ้สมหมักเด่นนะมาได้เดียดยังไงสมน้ำอ่ะขนาดมันกินอ่ะเลยมาหอนเลยคันเฮเจคันเบาล่าพอเพียงจบคลิปเพียงบัตรนี้เนาะเดี๋ยวไปก่อนอื่นขอให้พักให้แม่พี่น้องบอกไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก่อนสิไปพอเพียงจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องไปเป็นละลายบอกไว้